しんでくれるのだろうかประโยคนี้นะคะเป็นประโยคเริ่มต้นของหนังเรื่อง If Cat Disappear from the World ค่ะหรือในชื่อภาษาไทยนะคะคือถ้าแมวตัวนั้นหายไปจากโลกนี้ค่ะซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังสัญชาติญี่ปุ่นค่ะกำกับโดยอากิระนาไกนะคะหนังทั้งเรื่องนะคะเริ่มต้นด้วยประโยคสุดแสนเศร้าและความเศร้าของประโยคนี้นะคะมันก็อยู่ตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่เรื่องความเศร้านะคะเพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยใช้ความมหัศจรรย์มาเล่าความเศร้าได้อย่างลงล็อกเลยค่ะหลังจากพระเอกที่ไม่มีชื่อนะคะได้รู้ว่าเขาเนี่ยอาจจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นานเนื่องจากว่าเขาเนี่ยพบว่าตัวเองเนี่ยมีเนื้องอกในสมองนะคะปีศาจที่รูปร่างหน้าตาเหมือนเขาเนี่ยก็ปรากฏกายขึ้นมาเพื่อยื่นข้อเสนอว่าเขาเนี่ยจะมีเวลาอยู่บนโลกนี้ได้นานอีก1วันแต่ต้องแลกกับการที่สิ่งของหายไป1ชิ้นตลอดกาลข้อเสนอนี้มันดูง่ายนะคะสำหรับคนที่กำลังจะตายพระเอกของเราก็เลยรับคำไปเลยค่ะแต่พอพระเอกรับข้อเสนอไปนะคะสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะโดยสิ่งของที่หายไปเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของชิ้นนั้นหายไปด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าสมมติว่าบอกว่าให้โทรศัพท์หายไปแล้วถ้าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเจอกันผ่านทางโทรศัพท์เหตุการณ์นี้จะไม่เคยเกิดขึ้นเลยค่ะความทรงจำหรือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของนั้นๆก็จะหายไปเช่นเดียวกันค่ะแล้วสุดท้ายนะคะเรื่องนี้เนี่ยพระเอกก็ต้องเลือกระหว่างชีวิตของตัวเองหรือว่าความทรงจำที่ดีๆที่เคยอยู่บนโลกนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยเล่าความเป็นความตายโดยใช้เอลเมนต์ของความมหัศจรรย์นะคะมาเล่าเรื่องซึ่งก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในประเภทดราม่าแฟนตาซีนั่นเองค่ะเพราะเป็นการเล่าเรื่องความตายได้อย่างละมุนมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาใช้เครื่องมือหนึ่งในการวิเคราะห์หนังเรื่องนี้ค่ะนั่นก็คือ three act structure นั่นเองนะคะหรือในชื่อภาษาไทยคือโครงสร้าง3องค์ค่ะโครงสร้างนี้นะคะโดนคิดค้นโดยซิดฟิลค่ะโครงสร้างนี้นะคะคือรูปแบบการเล่าเรื่องที่แบ่งพล็อตออกเป็น3ส่วนค่ะหรือว่า3องค์หรือ3แอคนั่นเองโดยแอคแรกนะคะคือการปูเนื้อเรื่องหรือว่าเล่าความเป็นมาของตัวละครนั่นเองค่ะแล้วองค์ที่2นะคะคือการเผชิญหน้ากับปัญหาหรือว่าเปิดปมปัญหานั่นเองค่ะส่วนองค์ที่3นะคะคือการแก้ปัญหาและเป็นบทสรุปของเรื่องภายใต้3องค์หรือว่า3แอคนี้นะคะก็จะมีจุดพลิกผันของแต่ละองค์ด้วยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า plot point นั่นเองมันทำหน้าที่คล้ายๆกับ transition นั่นเองค่ะเพราะว่ามันพาจากแอค1ไปแอค2และแอค3ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะมันก็มีความเหมือนกับจุด climax ด้วยเนาะแต่เป็น climax ของแต่ละแอคนั่นเองค่ะแต่มันจะมีจุดหนึ่งนะที่เป็น plot point ที่ต่างจาก plot point ปกตินั่นก็คือ mid point นั่นเองซึ่งตรง mid point เนี่ยเป็นจุดที่ตัวเองเนี่ยห่างไกลจากคำว่าการแก้ปัญหาที่สุดเลยค่ะหรือว่าเขาเนี่ยดูไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้เลยหลังจากที่เรารู้จักเครื่องมือนี้แล้วนะคะเราก็จะมาลองใช้กับหนังเรื่องนี้กันดูเนาะถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะมี flashback เยอะมากๆเลยแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราสับสนเท่าไหร่เนาะเพราะแต่ละจุดของที่หายไปเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ plot point และ mid point นะคะของเรื่องทำให้เราเนี่ยสามารถตามเนื้อเรื่องได้นะคะโอเคเริ่มต้นนะคะแอคหนึ่งเนี่ยคือการเปิดเรื่องมาตอนเริ่มเรื่องเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาไม่ค่อยได้ปูภูมิหลังของพระเอกมาเลยเนาะคือขนาดชื่อเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาชื่ออะไรแต่ตรงต้นเรื่องเนี่ยก็พาเราไปเจอกับปมปัญหาเลยนั่นก็คือพระเอกเนี่ยมีเวลาอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นานแล้วก็เปิดมาก็เจอปีศาจเลยนะคะว่าเขามายื่นข้อเสนอให้ว่ายังไงบ้างในแอค2เนี่ยทั้งก่อนทั้งหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีสิ่งของหายไป3อย่างนะคะนั่นก็คือโทรศัพท์ภาพยนตร์และนาฬิกานั่นเองซึ่งหากจะมองให้3อย่างนี้เนี่ยเป็นพอร์ตพอยต์เนาะอันแรกที่เป็นพอร์ตพอยต์แรกนะคะก็คือการหายไปของโทรศัพท์นั่นเองตรงนี้นะคะกำลังพาเราเข้าสู่แอค2เพื่อทำให้เราเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่ของชิ้นสำคัญของพระเอกเนี่ยหายไปตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการอยู่ต่อของพระเอกอีก1วันเนี่ยดูไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่เลยเนาะหลังจากนั้นสิ่งของก็หายไปชิ้นที่2นะคะนั่นก็คือภาพยนตร์นั่นเองตรงนี้เนี่ยจะเป็นมิดพอยต์นะเพราะมันยิ่งทำให้เราได้เห็นชัดว่าพระเอกเนี่ยสูญเสียอะไรไปบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนมิตรภาพหรือว่างานอดิเรกนั่นก็คือการชมภาพยนตร์เองตรงนี้จะพูดได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเขาเนี่ยได้สูญเสียตัวเองไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วค่ะหลังจากตรงมิดพอยต์นะเราก็จะเห็นได้ว่าพระเอกเนี่ยดูห่างไกลจากการที่เขาเนี่ยจะแก้ปัญหาชีวิตได้เพราะว่าไม่ว่าเขาจะเลือกที่จะอยู่ต่อแต่ต้องสูญเสียทุกอย่างหรือว่าเลือกที่จะจากโลกนี้ไปเนี่ยอะไรก็ดูไม่มีความสุขเลยนะหลังจากตรงนี้ก็จะเป็นพล็อตพอยต์2นะคะที่จะพาหนังเนี่ยไปที่แอค3ตรงนี้เนี่ยของที่หายไปนั่นก็คือนาฬิกานั่นเองซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยก็ดูจะสูญเสียทุกความทรงจำไปแล้วเนาะแล้วปีศาจเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่าสิ่งที่ต้องหายไปต่อไปนั่นก็คือแมวนั่นเองตรงนี้นะคะมันทำให้พระเอกเนี่ยมาทบทวนว่ามีเหตุการณ์หรือว่าความทรงจำอะไรที่เกี่ยวกับแมวบ้างปรากฏว่าเขานึกได้แต่ความทรงจำที่มีต่อแม่เขาซึ่งแม่เขาเนี่ยสำคัญมากกับเขาทำให้เขาเนี่ยเป็นเขาได้ในทุกวันนี้นะคะเพราะงั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการที่แมวกำลังจะหายไปเนี่ยเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยเนาะซึ่งมันจะพาเราเนี่ยไปถึงบทสรุปของหนังเรื่องนี้นะคะเราจะอธิบายเรื่องโครงสร้าง3แอคไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าไม่อยากจะสปอยตอนจบของหนังเรื่องนี้นั่นเองสรุปแล้วนะคะ
การเล่าเรื่องที่มันมีแฟลชแบ็กมาแทรกเนี่ยมันไม่ทำให้เรื่องสับสนเลยถ้าเรารู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนเนี่ยของเรื่องแล้วก็จะต่อเชื่อมโยงมันได้ค่ะซึ่ง 3act structure ก็ค่อนข้างช่วยได้มากเลยเนาะงั้นตอนนี้เรามารีวิวหนังแบบเข้าใจกันง่ายๆเนาะหนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดนะถึงสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยว่ามันมีความสำคัญมากแค่ไหนเพราะสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทรงจำซึ่งความทรงจำเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราได้รู้ว่าการมีตัวตนอยู่ของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความหมายแค่ไหนหนังเรื่องนี้นะมันใช้ความเรียบง่ายมาเล่าคอนเซ็ปต์ยากๆของความเป็นและความตายได้อย่างดีเลยค่ะซึ่งเราว่ามันยากนะคะในการที่จะมาบอกว่าความตายเนี่ยมันไม่ได้แย่เสมอไปนะหากเราต้องลบสิ่งต่างๆที่ควรจะอยู่ในโลกแทนคือเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างเน้นย้ำเรื่องคุณค่าของการใช้ชีวิตนะคะว่าเราเนี่ยควรทำให้ดีที่สุดในขณะอยู่และก็อย่าข้ามควรถึงชีวิตที่มันสั้นและก็ไม่สามารถคาดเดาได้หนังเรื่องถ้าแมวตัวนั้นหายไปจากโลกนี้นะคะเป็นหนังแฟนตาซีอีกเรื่องที่ใช้การถ่ายอย่างเสมือนจริงนะคะโดยการที่เน้นย้ำเรื่องความทรงจำที่เราอยู่เนี่ยมันดีแค่ไหนและด้วยการเล่าเรื่องผ่านทางความทรงจำเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าการมีอยู่เนี่ยมันสำคัญแค่ไหนก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวหนังเรื่อง If Cat Disappear from the World ยังไงช่วงนี้ว่างๆก็ลองหาดูกันนะคะเป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูมากๆเลยค่ะยังไงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านกันอยู่แล้วนะคะก็ดูแลสุขภาพดีๆกันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะว่ายังมีอีกช่องทางนึงในการติดตาม Cinetory นั่นก็คือ Facebook Page นั่นเองค่ะอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะตรงนี้ที่เห็นใครหาไม่เจอก็สามารถเข้าลิงก์ข้างล่างได้นะคะแล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย